เมื่อกี้เอามันฝรั่งเนาะเข้าตัวไปนะคะก็เดี๋ยวบีจะมาแดงบินโดรนนะคะตั้งแต่ได้มาก็คือเล่นตลอดเนาะแต่เพียงแค่ว่าบางทีบีไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูก็คือหัดเล่นหัดอะไรกับพี่ติ๊กเนาะก็เดี๋ยวจะให้ดูสภาพหลังจากที่เราใช้โดรนกันมา ทุกคนดูค่ะมันไปกระแทกต้นไม้กระแทกอิฐกระแทกปูนอะไรเงี้ยคือมันก็ได้รับความเสียหายนะคะแต่ว่าไอ้ส่วนเนี้ยคือพี่ติ๊กสั่งมาเพิ่มแล้วนะคะไอ้ใบพัดมันเนี่ยเนาะคือใบพัดเนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อแยกได้นะคะก็จะเป็นแบบว่าแค่11 ยูโรเองคือถูกนะคะก็ประมาณแบบไม่ถึง500 บาทนะคะก็จะมีประมาณแบบหลายชุดอะไรประมาณนี้ พี่ติ๊กบอกใครจิกโดรนของฉันไปบีเองบีมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาบินโดรนกันก็ในนี้เนาะในไอ้นี่นะกระเป๋าของพี่ติ๊กนะคะก็จะมี power bank ด้วยเนาะสำหรับชาร์จโดยเฉพาะนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะมีโยอะไรมาค่ะก็จะเป็นนี่ตัวบังคับนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะเอาลืมเลยว่าประกอบยังไงบีก็ลืมนะเดี๋ยวเย่ไปค่ะเลยเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนออกไปดูฝั่งทะเลสาบซึ่งสวยมากตอนนี้มีหงส์เนาะแล้วก็เป็ดนะคะออกมาว่ายน้ำกันนะเพราะว่าตอนนี้จะเข้าสปริงแล้วนะแล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ที่29เดือน3เนี่ยก็คือเราต้องเปลี่ยนเวลานะคะก็คือต้องเลื่อนเวลาให้เร็วขึ้นอีก1 ชั่วโมงนะคะโอเคเดี๋ยวเราออกไปกันเลย Marvel in your eyes, swimming in your sky. I've never been this high or this high. You feel like kryptonite, sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're touching me. I've got what I can't handle, but I know I need. One look and I'll surrender. You're why my heart beats from day one to forever. You'll be saving me. You'll be saving me. Someday
yleisesti ei kutsuta lohviksi. Jo muuta niinku tilkinnys. Se yksi nurkka on vielä tilkittymättä. Viesti perille. Joo, niin lähdetään, missä on vähän töitä. Hei, älä nyt Juha, kato, älä nyt siihen vain, hei.จะทำอะไร จะทำอะไร ไม่โชว์แล้วนะ say hi หน่อยเลย say hi หน่อย อะไรอะไรมานี่มานี่มาที่เดิมเป๊ะกระโดดไปไหนขึ้นไปขึ้นไปกระโดดงงไปไหนอะอะไรเดี๋ยวนี่จะมาหาเหรอ น้องมานี่มานี่มานี่เร็วมาอะไรโอ้ยให้เพื่อนดูหน่อยให้เพื่อนดูใกล้ๆหน่อยไหนล่ะเนี่ย
ใกล้กันขนาดเนี้ยมาขออะไรอ่ะขอถั่วเหรอฮะขอถั่วเหรอโอ้ยถั่วไม่มีอ่ะถั่วไม่มีขอโทษดูไกลมากน้องมาขอถั่วถั่วไม่มีจ้ะขอโทษด้วย